สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนธันวาคมและเป็นสัปดาห์ที่นำเราเข้าใกล้คริสต์มาสไปอีกนิดหนึ่งแล้วและแต่จริงๆเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้และถ้าเราจะคิดเราจะพบคำตอบด้วยตัวเราเองว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงเวลานี้นะเราอาจจะยังไม่ได้ทำหลายอย่างที่อยากทำเราอาจจะไม่ได้ดำเนินชีวิตในแบบที่พระเจ้านั้นพอพระทัยมากสักเท่าไหร่นักนั้นในเดือนธันวาคมนี้เองไม่ว่าเป็นเดือนในการเฉลิมฉลองไม่ว่าเป็นเดือนในความที่ชมยินดีเป็นเดือนที่เราจะระลึกถึงพระคุณความรักที่ใหญ่ของพระเจ้าผู้ซึ่งเสด็จมาแต่พี่น้องสำคัญกว่าคือเป็นเดือนที่ทำให้เราได้คิดถึงชีวิตของเรามากขึ้นเมื่อเราจะผ่านเดือนนี้และก้าวข้ามไปในปีต่อไปเราจะดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไรดีเพื่อที่จะถวายสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่เราเชื่อและหัวข้อในเช้านี้ที่ผมอยากจะเทศนาแล้วก็พูดถึงกับเราทุกคนก็คือเรียนแบบพระคริสต์เรียนแบบพระคริสต์อย่างที่เราทราบทุกคริสตจักรกำลังเตรียมการเตรียมคริสตจักรเราก็เตรียมอย่างที่พี่น้องเห็นเพื่อเฉลิมฉลองเพื่อที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเสด็จมาแต่โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้เตรียมนั้นก็เกิดอีกความรู้สึกเกิดอีกอารมณ์หนึ่งนั่นคือการสูญเสียในคริสตจักรท่ามกลางเราทุกคนต้องพูดอย่างนั้นทำให้เรานั้นต้องแบ่งอารมณ์แบ่งความรู้สึกทำให้หลายคนนั้นรู้สึกตกใจช็อกกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นและผ่านกำลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่าผู้อาวุโสของคริสตจักรอาจารย์ลูกน้องได้จากโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้าในวันอังคารที่7ที่ผ่านมาทำให้เรานั้นแบ่งอารมณ์รู้สึกว่ายากลำบากทีเดียวท่ามกลางเดือนแห่งการเฉลิมฉลองท่ามกลางเดือนแห่งความที่ถึงหลายอย่างที่เป็นแพลนของคริสตจักรนั้นเราต้องพับเก็บไว้ก่อนเพื่อตอบสนองสิ่งที่อยู่เบื้องหน้านั่นคือการสูญเสียบุคคลสำคัญของคริสตจักรแต่พี่น้องที่รักแน่นอนเราทุกคนทราบในวันพรุ่งนี้เราจะมีพิธีไว้อะไรในภาคกลางคืน1 ทุ่มตรงและเชิญชวนพี่น้องที่นมัสการผ่านระบบออนไลน์ในวันพรุ่งนี้เราจะมีถ่ายทอดสดออกไปผ่านระบบออนไลน์ในเวลา1 ทุ่มตรงเช่นกันและพี่น้องที่รักด้วยเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกหลายอย่างที่เราบางครั้งพูดไม่ถูกอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้จิตใจข้างในรู้สึกว้าวุ่นเจ็บปวดและก็ห่อเหี่ยวแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เราทั้งหลายก็เชื่อมั่นว่าพระคำของพระเจ้านั้นเป็นความจริงนับการที่เราเสมอดังที่ได้ปรากฏอยู่ในหนังสือโรมบทที่8ข้อที่38และ39ได้กล่าวว่าดังต่อไปนี้พี่น้องเราอ่านด้วยกันดีไหมครับเพราะข้าพเจ้าเชื่อมันว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทุสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้าหรือฤทธิ์เดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถจะทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระเจ้าของเราได้ไม่มีอะไรทำให้เราถูกตัดขาดจากความรักของพระเจ้าได้เมื่อเราเจ็บปวดเมื่อเรารู้สึกมีปัญหาภายในจิตใจของเราเมื่อเรารู้สึกอย่างนั้นพระเจ้าพร้อมจะเสด็จมาแล้วก็เพิ่มเติมให้กับเราพระคุณของพระเจ้านั้นมีมากพอท่ามกลางเราทุกคนที่จะนำเราผ่านทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวของชีวิตไปได้พี่น้องเราต้องเชื่ออย่างนั้นและแท้ที่จริงแล้วนั่นคือสิ่งที่พระคำของพระเจ้าสัญญาไว้นั่นหลายคนถามผมว่าอาจารย์นี่ทำไมปกติจังเลยผมบอกว่าข้างนอกปกติแต่ข้างในไม่ต้องถามแต่เราต้องเชื่อว่าพระคุณของพระเจ้านั้นมีมากพอท่ามกลางชีวิตพี่น้องนั้นในเช้านี้เราจะพูดถึงการเรียนแบบพระคริสต์และพี่น้องครับเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เราต้องยอมรับความจริงเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งที่เราทุกคนต้องยอมรับก็คือว่าเราแต่ละคน
ล้วนเรียนแบบใครบางคนอยู่เสมอไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าใครก็ตามวิธีที่เราพูดบางครั้งเรากำลังคิดถึงบางคนที่เคยพูดแบบนี้เราเรียนแบบวิธีพูดของเขาเสื้อผ้าที่เราใส่บางครั้งเรานึกถึงว่าคนนั้นเคยใส่นี่เราเลยอยากจะใส่แบบนี้ด้วยรองเท้าโดยเฉพาะผู้หญิงลิปสติกอะไรหวีผมอะไรทุกอย่างเราไม่ได้คิดเองส่วนมากเราอัดในสมองเราคิดว่าคนนั้นเคยแบบนี้คนนี้แบบนี้หรือดาราคนนั้นแบบนี้เราก็หาสิ่งเหล่านั้นมาเพื่อที่จะทำแบบเดียวกันผมกำลังยืนยันเราว่าโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเราเรียนแบบใครคนหนึ่งอยู่เสมอในชีวิตในการดำเนินชีวิตเราเป็นอย่างนั้นเราทำไมเราใส่นาฬิกาแบบนี้ทำไมเราพกปากกาแบบนี้เพราะเรารู้สึกว่าเคยเห็นคนนั้นใส่เคยเห็นคนนั้นพกทำไมเราใส่แมสสีนี้เพราะเราเคยเห็นคนนั้นใส่ทำไมเราใส่เราหวีผมแบบนี้ทำไมเราตัดผมแบบนี้นึกออกไหมครับผมกำลังจะบอกว่าโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่เราทั้งหลายกำลังเรียนแบบใครสักคนหนึ่งอยู่ในเวลาที่ผมเป็นนักศึกษาพระคัมภีร์อาจารย์ที่เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงในเวลาที่ผมเรียนและท่านยังมีชื่อเสียงดีอยู่จนถึงเวลานี้นั่นคือท่านอาจารย์ประยูรนักเทศน์ทุกคนอยากเป็นเหมือนอาจารย์ประยูรเทศน์เหมือนท่านเทศน์เหมือนท่านเอากระจกเข้ามา1 บานแล้วก็ยืนหน้ากระจกแล้วทำท่าทำทางเหมือนท่านพยายามจะเรียนแบบท่านหรือคนอื่นที่เราชอบพูดง่ายๆเป็นไอดอลแต่ถ้าที่จริงแล้วเราต้องเป็นตัวของเราเองนั่นดีที่สุดผมกำลังจะยืนยันกับเราทั้งหลายอย่างนี้ครับว่าชีวิตของเราทุกคนไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวพูดง่ายๆว่าเรามีแบบในชีวิตของเราเสมอไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องใดและไม่ว่าเรากำลังเรียนแบบใครอยู่ก็ตามในเวลานี้ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้าและติดตามดำเนินชีวิตติดตามพระองค์นั้นพี่น้องพระคัมภีร์โดยอาจารย์เปาโลเรียกร้องให้เราเรียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูในเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 1บอกว่าลองอ่านดูสิครับเหตุฉะนั้นท่านจงเรียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักเหตุฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเรียนแบบจากการเรียนแบบจากพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าและในเช้านี้ผมอยากจะยกชีวิตของท่านอาจารย์นพน้อมเพื่อประกอบคำเทศนาตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดอย่างน้อย4 ประการที่ผมอยากจะพูดเพื่อให้เราทั้งหลายได้มองเห็นถึงชีวิตของท่านที่เรียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูเจ้าว่าเป็นยังไงเรื่องอะไรบ้างที่จริงไม่มีมากกว่านี้ครับแต่ผมอยากจะพูดทั้ง4 ประการประการแรกรักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดนี่คือประการที่รักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดเราทั้งหลายควรจะเป็นแบบนี้ในชีวิตของเราเช่นเดียวกันถ้าจริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจากเราคนใดคนหนึ่งหรือไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวท่านเองที่จากไปแล้วแต่เกิดขึ้นจากเพราะว่าท่านได้มองเห็นถึงชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นต้นแบบอย่างนี้และท่านได้เรียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูเจ้าเพื่อที่จะดำเนินชีวิตในแบบเดียวกันกับพระองค์เหมือนกับที่พระคำได้เรียกเราว่าให้เราเรียนแบบอย่างจากองค์พระผู้เจ้าของเราพระเยซูเจ้าเป็นต้นแบบในเรื่องนี้เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาในโลกนี้เราได้เห็นความรักของพระองค์ที่มีต่อพระเจ้าพระบิดาอย่างชัดเจนและสิ่งที่พระเจ้าได้สะท้อนออกมานั่นคือพระองค์เชื่อฟังพระบิดาพระองค์กระทำตามทุกสิ่งที่พระบิดาได้ทรงกำหนดไว้พระองค์ไม่ได้ทำอะไรเลยตามใจของพระองค์และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นตามที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้ทั้งสิ้นเราดูจากหนังสือยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 19พระคำของพระเจ้าบันทึกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทรงกระทำเพราะสิ่งใดที่พระบิดาทรงกระทำสิ่งนั้นพระบุตรจึงทรงกระทำด้วยเห็นไหมครับพระเยซูบอกว่าพระบุตรหมายถึงพระองค์ทำสิ่งใดตามใจก็ไม่ได้ต้องทำตามที่พระบิดาทรงกำหนดทรงกระทำตามพระบิดานั้นตรงนี้หมายความอะไรตรงนี้หมายความว่าพระองค์เชื่อฟังพระบิดา
พระองค์ไม่ได้ทำตามใจปรารถนาของพระองค์เองในข้อที่30ยอห์นบทที่5 30บอกว่าเราจะทำสิ่งใดตามอำเภอใจไม่ได้เราได้ยินอย่างไรเราก็พิพากษาอย่างนั้นและการพิพากษาของเราก็ยุติธรรมเพราะเราไม่ได้มุ่งที่จะกระทำตามใจของเราเองแต่ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาสังเกตดูทำสิ่งใดตามใจก็ไม่ได้แต่ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาอีกที่หนึ่งยอห์นบทที่6ข้อที่38เพราะว่าเราได้ลงมาจากสวรรค์มิใช่เพื่อกระทำตามความประสงค์ของเราเองแต่เพื่อกระทำตามพระประสงค์ของพระผู้ทรงใช้เรามาและมีอีกหลายที่ยืนยันว่าพระเยซูเจ้าทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาผู้ทรงใช้พระองค์มานั่นมันกำลังบอกว่าพระองค์นั้นรักพระบิดาเชื่อฟังพระบิดาและพร้อมที่จะให้ชีวิตของพระองค์นั้นเป็นไปตามที่พระบิดาบอกประการแรกในชีวิตของอาจารย์น้อมนั้นรักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นในชีวิตของอาจารย์น้อมมีความรักให้กับพระเจ้านั้นอยากเห็นได้ชัดผ่านทางชีวิตที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นยืนเคียงข้างศิษยาภิบาลอาวุโสที่จากโลกนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นคือศาสนาจารย์ดร.สุเทพได้ร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยเสียสละชีวิตในการงานของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นเวลาที่ผมไปไหนในรุ่นของผมไปภาคเหนือไปดอยไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์น้องไม่มีใครไม่รู้จักเวลาผมไปในก็ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาพระคัมภีร์ตอนที่ผมเรียนพระคัมภีร์หรือตอนที่รับใช้พระเจ้าใหม่ๆแล้วมีโอกาสเดินทางหลายที่เมื่อบอกว่าอยู่แบบที่สงการก็จะถามเลยรู้จักอาจารย์น้องไหมผมบอกรู้จักดีเลยก็ถามถึงเป็นยังไงแบบรู้แบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในสมัยที่กำลังทำการของพระเจ้าร่วมกับอาจารย์สุเทพตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเวลาหนึ่งท่านก็ทำงานอย่างกว้างขวางเดินไปทุกที่จำได้ไปโรงเรียนทำงานรับราชการวันศุกร์วางกระเป๋าแล้วเอากระเป๋าใบใหม่ที่เตรียมไว้แล้วถือแล้วก็เดินขึ้นรถไฟแล้วก็ไปต่อรับใช้พระเจ้าวันอาทิตย์วางกลับมาวางกระเป๋าเตรียมตัววันจันทร์ไปทำงานเพราะรับราชการชีวิตของท่านนั้นรักพระเจ้ามากและผมเห็นชัดเจนเมื่อได้รับใช้ร่วมกับอาจารย์สุเทพพี่น้องโดยเฉพาะในงานสตรีต้องบอกอย่างท่านความรักในพระเจ้าของท่านนั้นแสดงออกมาเป็นการกระทำอย่างชัดเจนนั่นคือรักคริสตจักรรักผู้รับใช้พระเจ้าให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าเพราะว่าท่านรักพระเจ้าถ้าไม่ท่านนั้นรักคริสตจักรรักผู้รับใช้ให้เกียรติผู้รับใช้ของพระเจ้าผมเป็นคนที่คุยกับท่านนั้นเยอะทุกเรื่องแต่เวลาคุยเนี่ยมันมีหลายบทบาทในการคุยนึกออกไหมครับบทบาทหนึ่งบางครั้งนึงหลานคุยกับป้าแต่บางบทบาทนั้นศิษยาภิบาลกำลังคุยอยู่วันหนึ่งประชุมกรรมการผมไม่ได้ติดใจอะไรมากแต่ว่ารู้สึกว่ามีปัญหาบ้างตอนประชุมนานมากเลยเช้าวันจันทร์ผมนั่งทำงานอยู่ที่ห้องทำงานเช้าวันจันทร์เพราะผมนั้นไม่มีวันหยุดคือวันไหนอยากวันไหนเหนื่อยคือหยุดผมไม่มีวันหยุดแต่วันไหนเหนื่อยคือหยุดแล้ววันจันทร์ก็ทำงานปกติจันทร์น้องเดินมาเข้าประตูผมถามว่ามีอะไรบ้างผมไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ท่านยกมือไหว้ขอโทษผมไม่ต้องทำไมเมื่อวานนี้รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่ดีกับผมเพราะว่าเวลาที่ประชุมนั้นผมเป็นศิษยาภิบาลนะแล้วรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่ดีกับศิษยาภิบาลเลยต้องมาขอโทษศิษยาภิบาลทำให้ผมเห็นว่าท่านนั้นรักและให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าเพราะว่าที่จริงแล้วนั้นเวลาอยู่ปกตินั้นหลานคุยกับป้าแต่เวลาในอีกบทบาทหนึ่งศิษยาภิบาลกำลังคุยอยู่เข้าใจไหมทำให้ผมนั้นรู้สึกว่านี่คือแบบอย่างที่ดีต้องให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าผมนั้นให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนไม่ว่าใคร
ไม่ว่าจะอยู่บทบาทไหนตำแหน่งไหนผมนั้นให้เกียรติผู้รับใช้นั้นเพราะว่านี่คือแบบอย่างที่ดีจากคนที่เราได้เรียนรู้จากคนที่เรามองผมคุยกับท่านเยอะในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุยเรื่องอะไรส่วนมากแล้วพี่น้องคุยเรื่องงานคริสตจักรบางครั้งนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงงานคริสตจักรล้วนๆนั่งคุยกันบางครั้งคุยเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องความเป็นห่วงเป็นใยในสมาชิกคนนั้นคนนี้ที่ทราบว่ามีปัญหานู่นปัญหานี่คุยกันในเรื่องทุกๆเรื่องแต่เรื่องที่คุยกันมากนั่นคือเรื่องคริสตจักรและผมรู้ว่าทำไมท่านเป็นห่วงคริสตจักรเพราะว่าท่านรักคริสตจักรและที่ท่านรักคริสตจักรเพราะว่าท่านรักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดแล้วพี่น้องนี่คือประการแรกที่เราได้สังเกตเห็นรักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดและสะท้อนออกมาเป็นการดำเนินชีวิตปฏิบัติรับใช้เชื่อฟังพระเจ้ารับให้เกียรติคนของพระเจ้ายืนเคียงข้างร่วมมือและสนับสนุนต่องานของพระเจ้าในทุกมิติและพระเจ้าได้ทรงเป็นต้นแบบในเรื่องนี้พระองค์ทรงรักพระบิดาและพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งตามที่พระบิดากำหนดพระองค์ไม่ได้ทำตามใจของพระองค์ประการที่สองรักพระวจนะและรักการอธิษฐานมากกว่าสิ่งอื่นใดถ้าจริงๆแล้วเราได้เห็นแบบอย่างเหล่านี้จากชีวิตของพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้นและชัดเจนครับพระองค์ได้รู้จักพระวจนะเป็นอย่างดีพระองค์รู้พระคำเป็นอย่างดีพระองค์ใช้พระวจนะอย่างถูกต้องจำได้ไหมในคราวที่พระเยซูเจ้าต้องถูกนำมาทดลองในถิ่นทุรกันดารจำได้ไหมครับเราจะดูนิดหนึ่งในมัทธิวบทที่4ข้อที่1ไปจนถึงข้อที่10พระคำของเจ้าบอกว่าอย่างนี้ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมันจะได้มาผจญข้อ2และพระองค์ทรงอดพระกายอาหาร40 วัน40 คืนภายหลังพระองค์ก็ทรงอยากพระกายอาหารส่วนผู้ผจญมาหาพระองค์ทูลว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นพระกายอาหารฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าเห็นไหมครับพระเยซูใช้พระคำของพระเจ้าเป็นอย่างดีอย่างถูกต้องพระองค์รู้ถึงถ้อยคำเหล่านี้เป็นอย่างดีข้อที่5แล้วมันก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์ไล่พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาพระวิหารแล้วทูลพระองค์ว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงโจรลงไปเถิดเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าพระเจ้าจะรับสั่งให้เราทูตสวรรค์ของพระองค์รักษาท่านและเราทูตสวรรค์จะมือประคองชูท่านไว้เมียเท้าของท่านกระแทกหินพระเยซูจึงตรัสตอบว่าพระคัมภีร์มีเขียนไว้อีกว่าอย่าทดลองพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของท่านอีกครั้งหนึ่งมันนำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาอันสูงยิ่งนักและได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งเรืองของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตรแล้วได้ทูลพระว่าถ้าท่านจะกราบลงนมัสการเรามันบอกให้พระเยซูกราบนมัสการมันเราใจสิ่งทั้งปวงเหล่านี้คือทุกสิ่งที่เป็นของโลกนี้เพราะมันเป็นเจ้าโลกข้อ10พระเยซูจึงตรัสตอบว่าไอ้ซาตานจงไปเสียให้พ้นเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการพระผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปฏิบัติพระองค์แต่ผู้เดียวพระเยซูคริสต์เจ้าใช้พระคำของพระเจ้าในชีวิตของพระองค์อย่างยอดเยี่ยมเพราะพระองค์รักถ้อยคำขององค์พระเจ้าเมื่อพระเยซูอยู่ต่อหน้าธรรมาจารย์ฟาริสีพระเยซูพูดบางอย่างพี่น้องในมัทธิวบทที่21ข้อ42พระเยซูตรัสกับเขาว่าท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์หรือยังไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์หรือพระเยซูตำหนิเขาแล้วนะซึ่งว่าศิลาซึ่งช่างก่อได้ทอดทิ้งเสียยังได้เป็นศิลามุมเอกแล้วการนี้เป็นมาจากพระเจ้าเป็นการมหัศจรรย์ประจักษ์ตาเรามาบอกพระองค์รู้จักถ้อยคำอย่างนี้รู้จักพระคำของพระเจ้าเป็นอย่างดีพี่น้องนี่คือพระเยซูพระองค์เป็นต้นแบบอาจารย์น้องๆรักพระวจนะของพระเจ้ารักพระวจนะของพระเจ้าทำไมผมกล้ายืนยันเพราะว่าทุกวันศึกษาพระคัมภีร์ทุกวันศึกษาพระคัมภีร์พี่น้องมีหลายคนไม่รู้ว่าคนที่สอนผมเฝ้าเรียนเป็นคนแรกที่เกิดจากลูกน้อง
สอนผมเฝ้าเดียวตีห้าเรียกผมให้ตื่นตั้งแต่ผมอยู่ม.1ตีห้านั้นเรียกเลยผมนั้นตื่นเสร็จแล้วนั่งถ้าใครเข้าไปในบ้านจะรู้พื้นที่ผมนั้นนั่งอยู่บริเวณด้านนอกห้องใต้บันไดมีอยู่ท่านนั้นใช้เวลาที่ห้องใต้บันไดผมนั้นอยู่นอกห้องผมนั้นแอบหลับผมนั้นฉลาดแอบหลับเพราะว่าเวลาจะลุกขึ้นนั้นผมได้ยินเก้าอี้มันเคลื่อนพอเก้าอี้เคลื่อนนั้นผมตื่นอ่านต่อนี่เวลานี้ได้รู้แล้วว่าผมนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะเวลานี้ได้รู้ทุกอย่างแต่ว่าสอนผมเฝ้าเดียวก็เฝ้าพระเจ้าแล้วไม่มีวันไหนที่ไม่ตื่นทุกวันเรียกทุกวันเพราะเวลานั้นที่ผมยังเป็นเด็กๆอยู่นั้นผมพักอยู่กับท่านเรียนมัธยมนั้นพักอยู่กับท่านตอนเช้าออกพร้อมกันจากบ้านผมไปโรงเรียนท่านนั่งรถประจำรถที่เขาเรียกอะไรรถที่จ่ายเงินไว้เป็นเดือนแล้วเขาก็มารับหน้าโบสถ์นั่งรถประจำงานที่จะนะผมนั้นข้ามฟากนั่งตุ๊กๆไปโรงเรียนมหาวิทยาลัยทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวันเป็นอย่างนี้ตอนเย็นกลับมานั้นนอกเรื่องตอนเย็นกลับมานั้นทำอย่างอื่นไม่ได้กินข้าวเสร็จต้องเรียนภาษาอังกฤษผมนั้นทำไม่เก่งทุกวันนี้ครับอันนี้พูดเองไม่รู้เรื่องพูดเองไม่ได้เก่งนะพูดเองขอโทษไปยังพี่น้องที่ร่วมไลฟ์สดไม่เก่งนะครับอย่าเข้าใจพลาดเพราะผมนั้นเก่งไม่แต่ว่าพอเข้าใจพอรู้เรื่องเมื่อสนทนาพอรู้เรื่องเพราะว่าทุกวันนั้นเป็นอย่างนั้นกินข้าวเสร็จเรียนภาษาอังกฤษตื่นเช้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อ่านที่ถามทุกวันเป็นอย่างนั้นและผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกปลูกฝังไว้ในชีวิตตั้งแต่มันเป็นอย่างนั้นนั่นในคราวที่ดร.สุเทพไม่อยู่แล้วเราทั้งหลายทราบหลายปีก่อนหน้านี้ผมสังเกตว่าอาจารย์น้องๆนั้นทุกวันนั้นช่วงบ่ายอยู่ข้างบนศึกษาพระคัมภีร์และอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากนั่งข้างล่างแล้วก็เลยขึ้นไปอยู่ข้างบนผมนั้นรู้ว่าทำอะไรผมเป็นอย่างอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์บางครั้งก็คุยพระคำกับผมแบ่งปันกันในมุมที่เราเห็นแบ่งปันและพูดคุยกันและทำไมล่ะเพราะว่าท่านนั้นเป็นครูระวีตั้งแต่ยังสาวๆตั้งแต่อยู่เคียงข้างอาจารย์สุเทพนั้นเป็นครูระวีของคริสตจักรมาตลอดและแนะนำขอโทษศึกษาพระคัมภีร์และเป็นคนที่มีความรู้ในพระวจนะเป็นอย่างดีทำให้ผมนั้นเวลากำกับเรื่องของระบบเรามีคิดจักนั้นผมนั้นส่วนมากแล้วไม่ต้องพูดเยอะให้หัวข้อและเอกสารแล้วก็เขารู้ว่าต้องพูดอะไรแค่นั้นเขารู้ว่าต้องพูดอะไรนะครับรักการอธิษฐานพระเยซูเจ้ารักการอธิษฐานใช่ไหมครับเมื่อพระเยซูเจ้าทำงานเหนื่อยเลี้ยงคน 5,000 คนเราจำได้ใช่ไหมครับในพระคัมภีร์พระเจ้าบอกพระองค์ได้ทำงานเหนื่อยพระองค์เลี้ยงคน 5,000 คนพระองค์ขึ้นภูเขาอธิษฐานทรงสาวกข้ามฟากไปก่อนเมื่อพระองค์อยู่ในความยากลำบากพระองค์ขึ้นภูเขาอธิษฐานหาที่เปลี่ยวอธิษฐานชีวิตในการอธิษฐานของพระเยซูเจ้านั้นชัดเจนเราดูในมาระโกบทที่1ข้อที่35บอกว่าอะไรครั้นเวลาเช้ามืดพระองค์ได้ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยวและทรงอธิษฐานที่นั่นเห็นไหมครับเช้ามืดไปที่เปลี่ยวอธิษฐานที่นั่นพระเยซูเจ้าเป็นนักอธิษฐานดูในมาระโกบทที่6ข้อที่45บอกว่าอะไรแล้วพระองค์ได้ตรัสให้สาวกของพระองค์ลงเรือข้ามฟากไปเมืองเบเซดาก่อนส่วนพระองค์รอส่งประชาชนและนะครับ46บอกว่าเมื่อพระองค์ทรงลาเขาทั้งหลายแล้วก็เสด็จขึ้นภูเขาเพื่ออธิษฐานนี่เป็นเหตุการณ์หลังจากเลี้ยงคน 5,000 คนแล้วอะไรอีกเมื่อพระเยซูจะเลือกสาวกพระคัมภีร์บันทึกว่าลูกาบทที่6ข้อ12คราวนั้นพระเยซูเสด็จไปที่ภูเขาเพื่อจะอธิษฐานและได้อธิษฐานต่อพระเจ้าคืนอย่างลุ่มทั้งคืนเลยอธิษฐานลงมาจากภูเขาแล้วก็เรียกสาวกของเขาในชีวิตของอาจารย์น้องๆมันเป็นนักอธิษฐานที่ยอดเยี่ยมผมนั้นรู้สึกว่า
ท่านนั้นเป็นนักอธิษฐานที่ยอดกว่าผมยอดกว่าเพราะว่านี่หลายเล่มเลยสมุดจดคำอธิษฐานหนาแบบนี้เลยแต่ผมนั้นไม่จดแต่ท่านนั้นจดว่าเรื่องอะไรมาและพระเจ้าตอบมานี่ยอดเยี่ยมทำให้เวลาที่เราได้เห็นแบบนี้นะและเราสามารถทำอย่างอื่นได้เช่นอาจจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเขียนเป็นหนังสือก็ได้พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับเพราะว่ามีคนแบบนี้ทำให้เราได้รู้ในรายละเอียดทำไมจอห์นมูเลอร์ถึงพระเจ้าตอบทุกคำอธิษฐาน50,000 กว่าคำอธิษฐานเพราะว่าเขาจดแบบนี้เลยครับทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าตอบเขาอย่างไรท่านเป็นนักอธิษฐานเพราะพระเยซูเจ้าเป็นนักอธิษฐานเราทั้งหลายต้องเรียนแบบอย่างจากพระเยซูเจ้าพระองค์เป็นนักอธิษฐานเราควรเป็นนักอธิษฐานพระองค์รักพระชนะเราควรรักพระชนะชีวิตของอาจารย์น้อมนั้นเห็นชีวิตของพระเยซูเจ้าเป็นแบบอย่างท่านเรียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตแบบเดียวกับพระเยซูเจ้าใช้พระชนะอย่างถูกต้องใช้พระชนะอย่างเอาจริงเอาจังรักพระคำอ่านพระคำอธิษฐานอยู่กับพระเจ้าเราทั้งหลายก็ควรจะเป็นแบบเดียวกันเพราะเราตามเรียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูคริสต์ประการที่ 3ชีวิตที่สัตย์ซื่อมีชีวิตที่สัตย์ซื่อพระเจ้าสัตย์ซื่อใช่ไหมครับเราสังเกตได้จากชีวิตของเราดูตัวอย่างได้ทุกเรื่องจากชีวิตของพระเยซูเจ้าเพราะพระเจ้ารู้ว่าต้องมาตายพระองค์รู้ว่าต้องมาตายแต่พระองค์ก็สัตย์ซื่อกับหน้าที่ที่พระบิดาได้มอบหมายคือยอมที่จะตายเราได้เห็นชัดเจนเราสังเกตได้จากการอธิษฐานของพระองค์ของพระเยซูเจ้าในสวนเกสเซมานีเราดูในมัทธิวบทที่26 ข้อ 36แล้วพระเยซูทรงพาสาวกมายังที่แห่งหนึ่งเรียกว่าเกสเซมานีแล้วตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าจงนั่งอยู่ที่นี่ขณะเมื่อเราไปอธิษฐานที่โน่นข้อที่39แล้วเสด็จดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่งก็ซบพระพักตร์ลงดินอธิษฐานว่าโดยพระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นได้ขอให้ช่วยนี้เลื่อนพ้นจากข้าพระองค์เถิดแต่อย่างไรก็ดีให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ข้อ42พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานครั้งที่2อีกว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ถ้าถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ไม่ได้และข้าพระองค์จะต้องตื่นแล้วจะต้องดื่มแล้วก็ให้เป็นไปตามพระน้ำพระทัยของพระองค์43และ44ครั้นเสด็จกลับมาก็ทรงเห็นสาวกนอนหลับอยู่เพราะเขาลืมตาไม่ขึ้นจึงทรงละเขาไว้เสด็จไปอธิษฐานครั้งที่3เหมือนคราวก่อนๆอีกพระเจ้าสัตย์ซื่อสัตย์อย่างไรเราเห็นจากคำอธิษฐานตรงนี้พระองค์มีการต่อสู้แต่พระองค์ก็ยอมให้เป็นไปตามสิ่งที่พระบิดาได้ทรงกำหนดไว้เพราะว่าหน้าที่ของพระองค์เสด็จมาในโลกนี้คือเพื่อที่จะตายหน้าที่ของพระองค์คือมาเพื่อที่จะตายเพื่อเป็นค่าไถ่ชำระล้างบาปให้กับมนุษย์ทุกคนและพระองค์สัตย์ซื่อกับหน้าที่นี้แม้ว่าเกิดการต่อสู้แต่พระองค์รู้ว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามพระทัยของพระบิดาและพระองค์ใช้ชีวิตของพระองค์อย่างนั้นตลอดชีวิตของพระองค์ในชีวิตของอาจารย์น้องๆเป็นคนที่สัตย์ซื่อมากสัตย์ซื่อมากจริงๆทำไมถึงได้ยืนยันอย่างนี้เพราะว่าในเวลาที่ท่านรับผิดชอบตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเวลาที่ก่อนจะจากจนถึงเวลาที่จากไปท่านเป็นเหตุและที่ของพระเจ้าและแม้แต่สตางค์เดียวนี่ก็ไม่หายไปแม้แต่สตางค์เดียวก็ไม่เคยหายไปต้องปรากฏโชว์อยู่ในบอร์ดรายงานของคริสตจักรอย่างถูกต้องอย่างตรงไปตรงมาทำทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างดีเสมอมาท่านมีความสัตย์ซื่อในชีวิตในทุกๆด้านในทุกๆด้านและการสัตย์ซื่อของท่านนั้นเป็นที่ยอมรับของผู้คนที่รู้จักท่านทำให้อยู่ในบทบาทอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญหลายบทบาทหลายตำแหน่งตั้งแต่ระดับนานาชาติจนถึงระดับชาติในตลอดระยะเวลาที่ผ่านผมนั้นชอบไปต่างประเทศกับท่านชอบไปนะแต่ปกติผมไม่ค่อยไป
ปกติผมไม่ค่อยไปแต่เวลาไปงานสำคัญขอโทษงานทุกงานสำคัญแต่งานที่ผมสนใจไว้แล้วก็บอกว่าจะไปด้วยกันไหมผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ผมสนใจผมจะไปด้วยแต่บางเรื่องผมไม่สนใจเพราะส่วนมากนั้นเป็นเรื่องสตรีไม่ใช่ผมไม่สนใจเรื่องสตรีอย่างก็เดวิดแต่ผมรู้สึกว่าไปแล้วนั้นดูเหมือนถูกโดดเดี่ยวเพราะส่วนมากนั้นสตรีเยอะบุรุษไม่ค่อยมีใช่ไหมครับแต่บางเรื่องนั้นรู้สึกว่าน่าสนใจก็ไปเวลาไปร่วมงานนั้นคนนั้นไม่รู้จักผมไม่รู้ว่าผมเป็นใครแต่ท่านก็แนะนำว่าคนนี้เป็นนี่แต่ว่าส่วนมากแล้วเวลาไปงานเรานั้นคนรู้จักอาจารย์นพดลแม้ในต่างประเทศแสดงว่าชื่อเสียงท่านและหนึ่งในนั้นความสัตย์ซื่อที่ท่านมีต่อพระเจ้าพี่น้องเมื่อเราอยู่ในบทบาทหน้าที่ตำแหน่งใดเราควรจะเห็นเราควรจะเข้าใจว่าชีวิตของเรานั้นต้องเต็มไปด้วยความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าในทุกๆด้านในทุกเรื่องและนี่คือแบบอย่างจากพระพุทธเจ้าประการสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงท่านมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการเสียสละพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้ใช่ไหมครับพระองค์ทรงเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้จะมีมาแท้จริงแล้วไม่มีผู้ใดเปรียบกับพระองค์ได้และไม่สมควรที่จะเอาผู้ใดมาเปรียบกับพระองค์ด้วยเช่นกันเพราะพระองค์ทรงเป็นองค์พระเจ้าที่รักมนุษย์และเสด็จเข้ามาในโลกนี้แต่ผมพูดอย่างนั้นเพื่อเห็นถึงการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ในฟิลิปปีบทที่2 5 6 7 8บอกว่าท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือแต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์แล้วเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพนี้แล้วพระองค์ก็ทรงผ่อนพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณะกระทั่งความมาที่กางเขนหมายความว่าชีวิตของพระเจ้านั้นเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยการเสียสละพระองค์เป็นพระเจ้าแต่ไม่ได้ยึดติดพระองค์เสด็จมาในโลกนี้และรับสภาพทาสถือกำเนิดเป็นมนุษย์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเสด็จเข้ามาในโลกนี้รับสภาพทาสถือกำเนิดเป็นมนุษย์มันยิ่งกว่าการเสียสละมันเป็นความรักมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ทรงกระทำพี่น้องพระองค์ไม่จำเป็นต้องมาลำบากไม่จำเป็นต้องมารับสภาพอะไรแบบนั้นเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่สิ่งที่พระองค์ทำเพื่ออะไรเพื่อมนุษย์ทุกคนไม่มีใครเทียบกับพระองค์ได้พระองค์ลำบากจนถึงที่สุดเพื่ออะไรเพื่อเราทั้งหลายสบายเพื่อเราทั้งหลายไม่ต้องถูกรับโทษเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการปลดปล่อยจากความบาปและพระเจ้ารับทั้งหมดไปที่กายของพระองค์บนไม้กางเขนพระเจ้านั้นเจ็บปวดและทุกข์ทรมานนั่นคือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ผมจะนึกภาพการทรมานของพระเจ้านั้นแบบเป็นแบบชัดจริงๆนั้นไม่ออกแต่ผมนั้นพอจะเข้าใจเมื่อเห็นความเจ็บปวดของอาจารย์นพน้องในโลกไปที่เป็นผมพอจะเข้าใจนะว่าพระเยซูเจ้านั้นต้องเจ็บปวดทรมานขนาดบนไม้ผ่านทางการเห็นคนในครอบครัวนั้นเจ็บปวดกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นพระเยซูคริสต์เป็นยิ่งกว่าเป็นเจ็บปวดพระองค์เสียสละพระองค์มีชีวิตที่เต็มไปด้วยเสียสละและจะน้องๆก็มีชีวิตที่เต็มไปด้วยการเสียสละและแต่ที่จริงพระองค์ไม่ต้องเสด็จเข้ามาในโลกนี้แต่การเสด็จเข้ามาในโลกนี้นั่นคือการเสียสละที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของจะน้องๆเต็มไปด้วยการเสียสละตลอดชีวิตของท่านเสียสละท่านไม่ยึดติดที่จริงแล้วผมว่าผมเข้าใจแล้วว่าผมเหมือนใครในเรื่องนี้เหมือนท่านผมไม่เคยยึดติดกันผมเป็นคนไม่ยึดติดเหมือนกันท่านไม่ยึดติดโดยเฉพาะเรื่องเงินท่านไม่ยึดติดไม่เคยยึดติดในเรื่องเงินเสียสละมอบทุกอย่างให้กับพระเจ้าผ่านทางคริสตจักรที่รักผมจำได้นานมาแล้วเมื่อเราประชุมกรรมการโบสถ์
นานแล้วเราพูดถึงงบประมาณของโบสถ์ค่าใช้จ่ายของโบสถ์นู่นนี่นั่นผมจำได้ในบทสนทนาตรงนั้นประโยคหนึ่งที่อาจารย์น้องพูดถ้าท่านเป็นเหมือนคนอื่นเป็นเหมือนคนทั่วไปเงินท่านมีเก็บเยอะในธนาคารจนถึงเวลาเพราะอะไรเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นรับใช้เสียสละด้วยตัวเองทุกอย่างที่เกี่ยวกับโบสถ์เสียสละด้วยตัวเองไม่เคยเบิกงบประมาณจากที่ไหนแล้วนี่ยอดเยี่ยมเรามีแก๊สใช้เรามีหลายอย่างอุปกรณ์ใช้สะดวกสบายแต่พี่น้องไปดูได้เวลาเราชมบัญชีเราไม่เคยซื้อสิ่งเหล่านี้จากเงินที่สะดวกในระยะเวลาที่ผ่านมาเพียงแค่ช่วงหลังอาจจะปี2 ปีที่ผ่านมานี้ที่เราปรับเรื่องของระบบการเงินใหม่แค่นั้นเพื่อไม่ให้ภาระนี้ตกอยู่กับใครสักคนนั่นผมได้เห็นแบบอย่างแห่งการเสียสละที่อยู่เมื่อท่านเจ็บป่วยฟังเรื่องนี้แล้วพี่น้องจะต้องเสียใจฟังเรื่องนี้แล้วพี่น้องต้องกลับใจใหม่ฟังเรื่องนี้แล้วพี่น้องต้องเจ็บปวดฟังเรื่องนี้แล้วพี่น้องต้องเห็นแบบอย่างที่ดีที่สุดเมื่อท่านเจ็บป่วยแล้วเราจัดห้องใหม่ให้อยู่เพราะว่าในใจที่ว่าเดี๋ยวคุณกลับบ้านก็จัดพื้นที่ใหม่ในบ้านก็รื้อโต๊ะมาไว้ห้องทำงานผมข้างหลังเพราะผมเจอขวดแก้วใสๆขวดหนึ่งมีฝาปิดในนั้นมีเงินเต็มเลยเต็มมีใบ20 บ้างใบ50 บ้างใบ100 บ้างอะไรแบบนี้อยู่ประมาณนี้20 50 100อยู่ประมาณนี้เงินอะไรผมเปิดดูแบงค์ชำรุดแบงค์ขาดแบงค์ชำรุดแบงค์ขาดเขียนไว้ที่หน้าขวดว่าเงินที่มาจากถุงถวายเวลาที่เฮลันยิกเวลาที่เจ้าหน้าที่นับเงินแล้วก็ใส่แฟ้มเอาเงินไปให้เฮลันยิกเพื่อนำส่งเข้าธนาคารเฮลันยิกจะตรวจสอบและปรากฏว่าแบงค์บางแบงค์นั้นมันขาดมันชำรุดเอาแบงค์นั้นออกเก็บไว้ในขวดและเอาเงินตัวเองใส่เข้าไปในและพาฝากธนาคารเป็นขวดเลยผมจะบอกทำให้ผมนั้นรู้สึกเจ็บปวดสำหรับคนที่ถวายทรัพย์แบบนั่นเองเป็นเหตุผลที่เราไม่ได้รับพระพรของพระเจ้าสำหรับคนเหล่านั้นเราควรจะเอาแบงค์ที่ดีที่สุดเพื่อมอบถวายแด่พระเจ้าเท่าที่เรามีในกระเป๋าเวลานั้นดีที่สุดมอบแด่พระเจ้าไม่ใช่เก่าที่สุดเปื่อยที่สุดขาดที่สุดและมอบถวายแด่พระเจ้าชีวิตของเรานั้นไม่ได้รับผมเห็นเรื่องนี้แล้วรู้สึกเจ็บปวดคืออะไรไม่เคยคิดว่ามีแบบนี้เพราะผมนั้นไม่เคยรู้เลยแต่ผมนั้นขอบพระคุณพระเจ้าที่มีนักเสียสละที่ใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเก็บไว้เอาของตัวเองใส่เข้าไปแทนและฝากธนาคารและเป็นขวดที่เก็บไว้พี่น้องที่รักทั้งหลายเมื่อเราคิดถึงชีวิตใครสักคนหนึ่งที่เราชอบรู้สึกว่าเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างท่ามกลางเราคนเหล่านั้นเป็นต้นแบบคนเหล่านั้นเป็นคนที่เรารักคนเหล่านั้นเป็นคนที่เรานับถือคนเหล่านั้นเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียนแบบจากเขาแต่ถ้าจริงๆแล้วพี่น้องที่รักคนเหล่านั้นล้วนแล้วเรียนแบบอย่างจากองค์พระเจ้าทั้งสิ้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเองควรจะเรียนแบบอย่างจากองค์พระเจ้าเช่นเดียวกันในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านของชีวิตพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าอะไร1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 1บอกว่าท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์อาจารย์เปาโลพูดกับพี่น้องเรียนแบบผมก็จริงแต่ผมเรียนแบบพระคริสต์และอาจารย์เปาโลพูดก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่เราอ่านเอเฟซัสบทที่ 1คือเรียนแบบพระเจ้าเลยนะฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อ 17ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายท่านจงร่วมกันตามแบบอย่างของข้าพเจ้าท่านมีพวกเราเป็นตัวอย่างแล้วจงดูคนที่ประพฤติตามแบบนั้นหมายความว่าอะไรครับชีวิตของอาจารย์เปาโลนั้นเป็นแบบอย่างที่ดี
และที่จริงชีวิตของเจ้าเปโลก็เรียนแบบอย่างจากพระเยซูเจ้าและเจ้าเปโลเรียกร้องให้คนทั้งหลายนั้นเรียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูเจ้าและเรียกร้องให้คนทั้งหลายเรียนแบบอย่างข้าพเจ้าที่เรียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายหมายความว่าอะไรชีวิตของเรานั้นต้องเรียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูเจ้าเพื่อคนอื่นมองดูชีวิตเราเขาจะเห็นชีวิตที่มีพระเยซูเจ้าและเขาอาจจะเรียนแบบอย่างจากเราแต่เราเรียนแบบอย่างจากพระเจ้าและไม่เพียงแค่เขาเรียนแบบอย่างจากเราเขาจะเรียนแบบอย่างจากพระเจ้าเหมือนกับที่เราเรียนแบบอย่างจากพระเจ้าเช่นกันและนั่นคือชีวิตของทุกคนที่กำลังดำเนินอยู่ในโลกนี้เราทั้งหลายยังมีเวลายังไม่ได้กลับบ้านยังไม่ถูกรับไปเหตุเพราะว่าพระเจ้าเราดำเนินชีวิตเพื่อเป็นความสว่างสะท้อนชีวิตของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตเราออกไปทั้งความคิดทั้งคำพูดและการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่สมบูรณ์ไม่ดีพอแต่เราทั้งหลายจำเป็นที่ต้องพัฒนาและขับเคลื่อนชีวิตเราไปถึงจุดที่ถูกต้องเหมาะสมและถวายเกียรติแด่พระเจ้าต้องเป็นอย่างนั้นครั้งที่อาจารย์น้องป่วยที่ช่วงเวลาที่ว่าผมนั้นเตรียมคำพูดเวลากลับมาบ้านคือผมนั้นตั้งแต่ทุกอย่างโอเคสมบูรณ์แบบคือเรียบร้อยรู้กันทุกอย่างแล้วตัวท่านเองรู้แล้วว่าเป็นผมนั้นทุกวันอธิษฐานก่อนกลับบ้านไปอธิษฐานให้แล้วถึงจะกลับบ้านอยู่จนทั้งเพราะว่าผมตั้งใจทุกวันนั้นจะอธิษฐานให้แล้วถึงจะกลับบ้านเป็นอย่างนี้ทำให้ผมอยู่นั้นประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มครั้งนั้นอธิษฐานเสร็จแล้วก็กลับบ้านเพราะผมรู้ว่าคำอธิษฐานนั้นดีที่สุดให้กับผมนั้นมาอยู่โบสถ์แต่บางครั้งไม่ค่อยได้เข้าไปในบ้านเพราะอะไรเพราะว่า1ไม่อยากรบกวน2เข้าไปดูนิดหน่อยออกมาแต่ไม่ได้นั่งอยู่เป็นชั่วโมงเป็นอะไรนะแต่อยู่ที่นี่แต่สิ่งที่ผมคิดนั้นคือก่อนกลับบ้านทุกคืนนั้นจะไปที่หาดแล้วถึงจะกลับบ้านผมนั้นทำอย่างนี้แม้ว่าได้ไม่นานเพราะว่าอีกไม่กี่วันไปโรงพยาบาลป่วยฉุกเฉินไปโรงพยาบาลฉุกเฉินพอฉุกเฉินผ่านไปเรียบร้อยทุกอย่างดูเหมือนจะโอเคและกำลังนำตัวไปส่งที่ห้องพักผู้ป่วยคุณหมอก็พูดเรื่องที่น่ากลัวคุยกับเราทุกคนนู่นนี่นั่นพูดง่ายๆคุณหมอพูดเรื่องน่ากลัวทั้งสิ้นพูดเอาง่ายๆเลยว่าไม่ไหวแล้วคุณหมอประมาณนั้นแล้วว่าถ้าไม่ไหวจริงๆจะทำยังไงคุยกันเรียบร้อยว่าเอาไปนี้ดูครับเนี่ยผมมันเต็มคำพูดเวลาไปส่งผู้ป่วยที่ห้องพี่น้องรู้ว่าโควิดนั้นเข้าไม่ได้เลยลำบากมากใครจะป่วยช่วงนี้ยุ่งยากนะครับยากเจอลำบากผมมันเตรียมคำพูดแต่ว่าเราจะพูดนั้นพระเจ้าบอกว่ายังไม่พูดไม่ถึงเวลายังไม่พูดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับมันก็วิกฤตอยู่วันก็วิกฤตมาตลอดนี่แหละแต่วันจันทร์ก็เริ่มวิกฤตมากขึ้นวันอังคารนั้นผมกับอูมวิยาวัยไปโรงพยาบาลอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น5 โมงครึ่งออกมาเขานั้นอนุญาตพิเศษให้อยู่ข้างในเอาง่ายๆคือสุดท้ายแล้วเขาเลยอนุญาตพิเศษอยู่ข้างในอูมนั้นบอกว่าเดี๋ยวกลับมานี่อยากจะกลับไปอีกอะไรแบบนี้นะครับหลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านประมาณทุ่มผมนั้นเตรียมคำพูดเดิมแต่ว่าพูดวันนั้นพูดเพราะว่ามองดูแล้วนี่คือเวลาแล้วก็พูดคำพูดที่เตรียมไว้ตั้งแต่เราพูดเลยง่ายนิดเดียวไม่ต้องกังวลนะเมื่อพระเยซูมาแล้วกลับบ้านผมพูดแค่ไม่ต้องกังวลเมื่อพระเยซูเจ้ามาแล้วกลับบ้านกลางคืนนั้นโทรศัพท์มาทุกอย่างนั้นเรียบร้อยเพราะว่าอะไรครับเพราะบางครั้งนั้นพระเจ้าให้เรารู้ว่าวาระเวลาของพระเจ้าคือแต่ผมบอกกับพี่น้องว่าอย่างนี้เมื่อคนหนึ่งจากไป
มองดูชีวิตของคนที่จากไปมองดูความเชื่อมองดูวิถีชีวิตที่เดินกับพระเจ้านั่นต่างหากที่มีคุณค่าและสำคัญสำหรับเราเพราะเรานั้นยังอยู่และยังคงต้องเดินกับพระเจ้าสิ่งที่เป็นแบบอย่างสิ่งที่สะท้อนถึงชีวิตที่เดินกับพระเจ้าในการที่เขามีชีวิตอยู่นั่นแหละมีคุณค่าและมีความหมายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราได้เห็นแบบอย่างที่ดีแล้วเราควรจะเรียนแบบอย่างที่ดีวันนี้เมื่อท่านมองดูเราจากฟ้าสวรรค์เห็นเรานั่งอยู่ที่นี่พี่น้อง60-70 คนมีความเชื่อในพระเจ้าผ่านไปอีก5 ปีหายไป20-30ผมว่าคนที่จากไปนั้นเจ็บปวดมากกว่าเพราะว่าเราทั้งหลายไม่ได้เรียนรู้จากคนเหล่านั้นที่เป็นบรรพบุรุษหรือเป็นบรรพชนในการดำเนินชีวิตตามพระเจ้าอะไรสำคัญที่สุดเราต้องคิดอย่างนั้นนั่นผมอยากจะบอกกับเราทั้งหลายในสุดท้ายนี้ว่าพี่น้องที่รักชีวิตของเรานั้นเป็นไปตามพระเจ้ากำหนดแต่สิ่งสำคัญความเชื่อและการดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้านั่นต่างหากที่เป็นเสียงสะท้อนเป็นคำพูดที่ยิ่งใหญ่แม้เราต้องจากโลกนี้ไปแล้วแต่สิ่งเหล่านั้นยังคงอยู่เหมือนกับที่เปาโลบอกว่าเรียนแบบอย่างจากข้าพเจ้าท่านทั้งหลายจงเรียนแบบอย่างจากข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเรียนแบบอย่างของพระเจ้านั่นวันนี้ข้าพเจ้าเมตตาให้เราทั้งหลายนั้นได้ตระหนักความจริงนี้แล้วดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าจนถึงที่สุดเรียนแบบอย่างจากองค์พระเจ้าชีวิตของเราไม่สามารถสมบูรณ์ได้ในเวลาหนึ่งเวลาใดทันทีแต่เราทั้งหลายจะเป็นต้องพัฒนาชีวิตเพราะเรายังมีเวลาอยู่ในพื้นแผ่นดินโลกนี้เพื่อที่จะติดตามพระเจ้าสะท้อนพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นชีวิตที่ยกย่องพระเจ้าเพื่อคนทั้งหลายนั้นจะพากันสรรเสริญและยกย่องพระเจ้าที่เราเชื่อและขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายในช่วงนี้เรียนแบบอย่างจากองค์พระเจ้าตลอดชีวิตของเราที่มีอยู่ให้เราอธิษฐานพระเจ้าผู้สูงสุดพระเจ้าทรงเป็นต้นแบบที่ดีที่สุดเราทั้งหลายเพียงแค่มองดูเพียงบางประการจากคุณลักษณะชีวิตของพระเจ้าเราปรารถนาที่จะเรียนแบบอย่างจากพระองค์เหมือนกับที่คนทั้งหลายบรรพบุรุษบรรพชนแห่งความเชื่อได้เรียนแบบอย่างจากพระองค์ก่อนหน้าเราและจากพระองค์นี้ไปขอพระเจ้าสอนเราทั้งหลายและเติมสติเราทั้งหลายที่จะมีชีวิตอย่างที่ถูกต้องถวายเกียรติและพระเจ้าทรงมอบให้ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาให้เราได้ดำเนินชีวิตจนถึงที่สุดดำเนินชีวิตเรียนแบบอย่างจากพระองค์จนถึงที่สุดตลอดชีวิตเราที่มีอยู่ในพื้นแผ่นดินโลกนี้ขอการสนับสนุนที่มาจากพระองค์ในทุกๆวันที่เราดำเนินอยู่เพื่อเราจะสะท้อนและเป็นแบบอย่างสู่ผู้อื่นต่อไปอธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนที่ประชุมยืนขึ้นครับเราจะขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมทางคริสตจักรแบปติสต์สงขลาหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับพระพรได้รับคำหนุนใจตลอดจนถึงข้อคิดในการดำเนินชีวิตผ่านทางพระวจนะและคำเทศนานะครับหากพี่น้องที่สนใจอยากจะรู้จักกับพระเจ้าสามารถที่จะติดต่อกับคริสตจักรใกล้บ้านของท่านได้หรือสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook คริสตจักรแบปติสต์สงขลานะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ